ลองนึกภาพนี้ครับ คุณกำลังดูภาพถ่ายดาวเทียมของแอนตาร์กติกา เป็นภาพสีขาวโพลนของแผ่นน้ำแข็ง ท้องฟ้าสีเทาไม่มีอะไรน่าสนใจ แล้วคุณก็เห็นมัน รูปทรงสี่เหลี่ยมคมชัด สมมาตรสีด้านโผล่ขึ้นมาจากแผ่นน้ำแข็ง ดูเหมือนพีระมิดในอียิปต์แต่อยู่ที่ขั้วโลกใต้ ถ้าคุณเห็นภาพนี้ คุณจะคิดว่าอะไร ในปี 2016 คนหลายล้านคนทั่วโลกเห็นภาพนี้พร้อมกัน และอินเทอร์เน็ตก็แตก อารยธรรมโบราณที่สาบสูญ ฐานทัพมนุษย์ต่างดาว หลักฐานที่รัฐบาลพยายามซ่อน นักวิทยาศาสตร์ออกมาอธิบาย แต่ไม่มีใครฟัง เพราะความจริงของแอนตาร์กติกา น่าตกใจกว่าทฤษฎีสมคบคิดทุกข้อที่เคยมีคนคิดขึ้นมา และมันเป็นเรื่องจริง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Unknown Files วันนี้เราจะดำดิ่งลงไปใต้แผ่นน้ำแข็งที่หนาที่สุดในโลก เพื่อค้นหาว่าอะไรกันแน่ที่ซ่อนอยู่ในทวีปที่มนุษย์รู้จักน้อยที่สุดบนโลก และคำตอบที่ได้อาจเปลี่ยนความเข้าใจของเราเรื่องชีวิตในจักรวาลทั้งหมด เริ่มจากพีระมิดก่อนครับ ภาพที่แพร่สะพัดในปี 2016 มาจากเทือกเขา Ellsworth Mountains ทางตะวันตกของแอนตาร์กติกา ยอดเขาที่เห็นเป็นสิ่งที่นักธรณีวิทยาเรียกว่านูนาทักซึ่งคือยอดหินที่โผล่พ้นขึ้นมาเหนือแผ่นน้ำแข็ง ดร. มิช ดาร์ซีนักธรณีวิทยาจาก German Research Center for Geosciences อธิบายว่า รูปทรงพีระมิดเกิดจากกระบวนการธรรมชาติที่เรียกว่า Glacial Horn เมื่อทานน้ำแข็งหลายสายกัดเซาะภูเขาจากหลายทิศทางพร้อมกัน เหมือนมีด4 เล่มตัดเข้ามาจาก4 ด้าน ผลที่ได้คือหน้าผา4 ด้านที่สมมาตรกันอย่างน่าประหลาดใจ กระบวนการเดียวกันนี้เองที่สร้างภูเขาแมตเทอร์ฮอร์นในสวิตเซอร์แลนด์หนึ่งในภูเขาที่สวยที่สุดในโลกซึ่งไม่มีใครอ้างว่าเป็นฝีมือมนุษย์ต่างดาวแต่ข้อเท็จจริงนี้ไม่ได้ทำให้แอนตาร์กติกาน่าสนใจน้อยลงเลยครับเพราะความลับที่แท้จริงของที่นี่ไม่ได้อยู่บนผิวน้ำแข็งมันอยู่ข้างใต้ลึกลงไป4 กิโลเมตรลองนึกภาพดูครับถ้าคุณเจาะลงไปในแผ่นน้ำแข็งแอนตาร์กติกาเจาะผ่านชั้นน้ำแข็งที่หนากว่าความสูงของภูเขาเอเวอเรสต์เกือบครึ่งหนึ่งคุณจะพบอะไรไม่ใช่หินไม่ใช่ดินเยือกแข็งแต่เป็นน้ำเหลวที่อุ่นพอจะไม่แข็งตัวเพราะความร้อนใต้พิภพจากข้างล่างดันขึ้นมาและทะเลสาบนั้นใหญ่กว่าที่คุณจินตนาการครับเลควอสต็อกทะเลสาบที่ซ่อนอยู่ใต้สถานีวิจัยวอสต็อกของรัสเซียมีขนาดใกล้เคียงกับทะเลสาบออนตาริโอในอเมริกาเหนือกว้างราว250 กิโลเมตรลึกสูงสุด510 เมตรเก็บน้ำไว้กว่า 5,400 ลูกบาศก์กิโลเมตรแต่ที่น่าตกใจที่สุดไม่ใช่ขนาดของมันคือเวลาที่มันถูกแยกออกจากโลกภายนอก15 ล้านปีไม่มีแสงอาทิตย์แม้แต่ลำเดียวไม่มีอากาศไม่มีสารอาหารจากภายนอกมีแต่ความมืดสนิทความเย็นใกล้0 องศาและแรงกดดันจากน้ำแข็ง4 กิโลเมตรที่ทับอยู่ข้างบนในสภาวะเช่นนั้นถ้าคุณเป็นนักวิทยาศาสตร์คุณจะคาดหวังอะไรคำตอบที่สมเหตุสมผลที่สุดคือไม่มีอะไรมีชีวิตอยู่ที่นั่นได้แต่ในปี 2012 ทีมนักวิทยาศาสตร์รัสเซียเจาะน้ำแข็งหนากว่า 3,700 เมตรสำเร็จเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ใช้เวลากว่า 20 ปีในการเจาะสิ่งที่พวกเขาพบในตัวอย่างน้ำจากเลควอสต็อกทำให้วงการวิทยาศาสตร์ต้องหยุดชะงักมีแบคทีเรียมีเชื้อรามีสิ่งมีชีวิตที่ปรับตัวอยู่ในความมืดและความเย็นสนิทแต่ที่น่าตกใจที่สุดคือมีแบคทีเรียชนิดหนึ่งที่ DNA ของมันแตกต่างจากแบคทีเรียทุกสายพันธุ์ที่เคยพบบนโลกนี้ความเหมือนกันน้อยกว่า86%ซึ่งต่ำมากจนนักวิทยาศาสตร์ไม่สามารถจัดมันเข้ากลุ่มสิ่งมีชีวิตใดๆที่รู้จักได้เซอร์เกย์ บูลัตหัวหน้าทีมจากเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กนิวเคลียร์ฟิสิกส์อินสติทูตบอกว่าพวกเขาเรียกมันว่าสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถระบุชนิดได้15 ล้านปีที่แยกตัวออกมาวิวัฒนาการพัฒนาไปในทิศทางที่ไม่มีใครคาดถึงและนี่คือจุดที่นักวิทยาศาสตร์เริ่มพูดถึงสิ่งที่ใหญ่กว่าแอนตาร์กติกาดาวเคราะห์ยูโรปาของดาวพฤหัสบดีและเอนเซลาดุสของดาวเสาร์ต่างมีมหาสมุทรของเหลวที่ซ่อนอยู่ใต้เปลือกน้ำแข็งในสภาวะที่คล้ายกับเลควอสต็อกอย่างน่าประหลาดใจถ้าสิ่งมีชีวิตรอดได้ในเลควอสต็อกมันอาจรอดได้ในยูโรปาหรือเอนเซลาดุสด้วยเช่นกันทะเลสาบใต้แผ่นน้ำแข็งแอนตาร์กติกาอาจเป็นพิมพ์เขียวสำหรับการค้นหาชีวิตในจักรวาลแต่ยังมีอีกหนึ่งเรื่องที่ขาดไม่ได้ครับเรื่องที่คนไทยพูดถึงกันมากในโลกออนไลน์ฐานทัพลับเรื่องนี้เริ่มต้นจากเรื่องจริงครับ
ในปี 1938 เยอรมนีนาซีส่งเรือสำรวจชื่อชวาเบนแลนด์ลงใต้ทำแผนที่พื้นที่กว่า 600,000 ตารางกิโลเมตรและอ้างสิทธิ์ครอบครองดินแดนส่วนหนึ่งของแอนตาร์กติกาเรียกว่านอยชวาเบนแลนด์นั่นเป็นเรื่องจริงแต่จากนั้นเรื่องก็เริ่มพลิกปี 1947 ลาดิสลาส ซาโบนักเขียนชาวฮังการีในอาร์เจนตินาเขียนหนังสือ Hitler is Alive อ้างว่าฮิตเลอร์ไม่ได้ตายในกรุงเบอร์ลินแต่หนีไปตั้งฐานทัพลับใต้แผ่นน้ำแข็งแอนตาร์กติกาพร้อมกับเรือดำน้ำยูบอทหลายลำและยังมีชีวิตอยู่ที่นั่นเรื่องแพร่กระจายไปทั่วโลกยิ่งพอสหรัฐอเมริกาส่งกองเรือขนาดใหญ่ไปแอนตาร์กติกาในปี 1946 และมีการทดสอบระเบิดนิวเคลียร์ใกล้แอนตาร์กติกาในปี 1958 คนก็ยิ่งเชื่อว่ามีอะไรซ่อนอยู่แต่ในปี 2007 นักวิชาการสองคนชื่อซัมเมอร์เฮสและบีชิงตีพิมพ์งานวิจัยในวารสาร Polar Record ชื่อว่า Hitler's Antarctic Base: The Myth and the Reality ตรวจสอบหลักฐานทุกชิ้นอย่างละเอียดและสรุปว่าเรือชวาเบนแลนด์อยู่ที่แอนตาร์กติการวมแค่ 30 วันซึ่งน้อยเกินไปมากที่จะสร้างฐานทัพใดๆและเรือดำน้ำยูโบ๊ทในยุคนั้นไม่มีสมรรถนะพอที่จะดำใต้แผ่นน้ำแข็งนานถึง 10 วันซึ่งจำเป็นสำหรับการเดินทางไปถึงจุดที่อ้างว่าเป็นฐานไม่มีฐานทัพนาซีในแอนตาร์กติกาไม่มีหลักฐานชิ้นเดียวแต่ก็ใช่ว่าแอนตาร์กติกาจะไม่มีฐานลับอะไรเลยครับเพียงแต่ฐานที่มีอยู่จริงไม่ใช่ของนาซีปัจจุบัน30 ประเทศดำเนินการสถานีวิจัยในแอนตาร์กติกามากกว่า 70 แห่งแมคเมอร์โดสเตชันของสหรัฐอเมริกามีนักวิทยาศาสตร์และเจ้าหน้าที่มากกว่า 1,000 คนในช่วงฤดูร้อนสถานีเหล่านี้ทำงานภายใต้สนธิสัญญาแอนตาร์กติกปี 1959 ที่กำหนดให้ทวีปนี้ใช้เพื่อการวิจัยทางวิทยาศาสตร์อย่างสันติเท่านั้นปัจจุบัน 56 ประเทศเป็นสมาชิกสิ่งที่น่าสนใจกว่าฐานทัพสมมุติคือสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์เหล่านั้นค้นพบจริงๆครับในปี 2024 นักวิทยาศาสตร์พบสิ่งมีชีวิตในทะเลสาบเมอร์เซอร์ที่ซ่อนอยู่ใต้แผ่นน้ำแข็งกว่า 1 กิโลเมตรเป็นหลักฐานโดยตรงชิ้นแรกที่พิสูจน์ว่ามีชีวิตอยู่ในสภาวะนั้นได้จริงแอนตาร์กติกาปกคลุม 14 ล้านตารางกิโลเมตรหรือเกือบ1 เท่าครึ่งของสหรัฐอเมริกามีน้ำแข็งเฉลี่ยหนา 2.3 กิโลเมตรและเก็บน้ำจืดไว้ถึง70%ของน้ำจืดทั้งหมดบนโลกและส่วนใหญ่ของมันยังไม่เคยถูกสำรวจเลยทฤษฎีสมคบคิดบอกว่าแอนตาร์กติกาซ่อนพีระมิดโบราณซ่อนฐานทัพลับซ่อนทางเข้าสู่โลกใต้พิภพความจริงที่วิทยาศาสตร์ค้นพบน่าทึ่งกว่าทั้งหมดนั้นใต้น้ำแข็ง 4 กิโลเมตรมีทะเลสาบที่ถูกแยกออกจากโลกมา 15 ล้านปีและในนั้นมีสิ่งมีชีวิตที่วิวัฒนาการไปจนไม่เหมือนอะไรที่เคยมีบนโลกนี้ถ้าชีวิตรอดได้ในที่มืดสนิทเย็นสนิทกดดันสนิทใต้น้ำแข็ง 4 กิโลเมตรแล้วทำไมมันถึงจะรอดไม่ได้บนยูโรปาหรือเอนเซลาดัสคำถามที่แอนตาร์กติกาทิ้งไว้ให้เราไม่ใช่เรื่องพีระมิดหรือฐานทัพลับแต่เป็นคำถามที่ใหญ่ที่สุดที่มนุษยชาติเคยถามเราอยู่คนเดียวในจักรวาลนี้จริงๆหรือเปล่าถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับจะได้ไม่พลาดแฟ้มลับที่เราจะเปิดในตอนต่อไปขอบคุณที่ดูจนจบครับแล้วเจอกันใหม่ที่ Unknown Files